สวัสดีครับพวกเราชาวเทคอดอปทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่รักอยากคุยพวกเรานะครับจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับวิธีคิดและการจัดการนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้พวกเราเองเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันมีภูมิต้านทานและก็รู้แนวคิดนะครับว่าตัวเองจะต้องเจอกับอะไรถ้าหากเจอต้องทำตัวอย่างไรนะครับดังนั้นหัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือถ้าหากเกิดวิกฤตนะครับเราเจอปัญหาร้ายแรงในระบบไอทีที่เราดูแลอยู่เนี่ยเราจะทำยังไงให้มีสตินะไม่รนรานนะครับและก็แนวคิดที่จะจัดการตัวเองในเวลานั้นเนี่ยต้องทำยังไงนี่คือหัวข้อสำคัญที่เราจะคุยกันในคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกพวกเราอย่างนี้ครับว่าแน่นอนว่าความรู้ความสามารถของเราในด้านเทคนิคในด้านเทคนิคนะครับที่เราดูระบบ IT ของเราเนี่ยอาจจะมีมากมีสูงนะครับแต่สิ่งที่ผมเจอบ่อยครั้งนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะก็คือเราอาจจะขาดทักษะในการแก้ไขปัญหาแม้กระทั่งปัญหาที่เป็นวิกฤตนะครับทำไมถึงทราบทำไมถึงรู้เพราะว่าบ่อยครั้งที่เกิดปัญหาเองเนี่ยผลลัพธ์คือหลายๆที่หลายๆองค์กรหลายๆคนไปงมกับปัญหาอยู่ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเกิดผลกระทบกับธุรกิจหรือองค์กรของเราเนี่ยนานเกิดดาวไทม์นานนะครับพอเกิดดาวไทม์นานมากก็ส่งผลกับงานของทุกคนที่ต้องทำถูกไหมก็ส่งผลกับธุรกิจของเราสูญเสียใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มีต่อเรานะดังนั้นทักษะด้านเทคนิคเนี่ยแน่นอนว่าการที่มีความเข้าใจด้านเทคนิคอย่างดีนะครับก็จะช่วยในการที่จะ trouble shooting หรือแก้ไขปัญหาได้แน่นอนอันนี้พี่ก็ต้องบอกว่าใช่แน่นอนนะครับแต่ทีเนี้ยแน่นอนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นบางครั้งมันไม่ได้เกิดจากเรามันเกิดในเชิงของระบบมันเกิดในทางระบบดังนั้นมันต้องมีการ investigate ปัญหาว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นที่ client มันอาจจะเกิดขึ้นที่ระหว่างทางมันอาจจะเกิดขึ้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งซึ่งยากที่จะระบุยากที่จะมันคืออะไรถูกไหมครับนั่นน่ะนะ ดังนั้นทักษะด้านเทคนิคของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้ในตอนนั้นเลยมันต้องหาต้นตอของปัญหาก่อนนะครับอันนี้คือคลิปที่จะคุยให้ฟังว่าเราต้องจัดการยังไงนะครับเป็นแนวทางหนึ่งนะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้พวกเราชาวไอทีเนี่ยได้ฉุกคิดและนำเอาไปพิจารณาใช้นะครับเพื่อที่จะ adoption ความรู้ที่มีเนี่ยหรือประสบการณ์ที่พี่รักมีถ่ายทอดให้พวกเราได้นะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยขอฝากพวกเราหน่อยนะครับในช่อง Tech Adopt เนี่ยถ้าความรู้ที่ผมทำที่ช่อง Tech Adopt เราทำมันเกิดประโยชน์กับพวกเราอันที่หนึ่งเลยก็คือฝากพวกเราเข้ามาก็กด subscribe ช่อง Tech Adopt ไว้ด้วยนะครับแน่นอนว่ามันมีความรู้ดีๆที่มันเกิดจากประสบการณ์เชื่อว่าถ้าฟังแล้วเนี่ยพวกเราจะเอาไป apply หรือเอาไปเป็นแนวทางในการที่จะใช้ในการทำงานของเราได้นะครับประสบการณ์ความรู้ที่มีมันช่วยได้อย่างแน่นอนช่วยทุ่นเวลาช่วยทำให้เราไม่ต้องไปงมอะไรต่างๆตั้งแต่แรกหรือช่วยคอนเฟิร์มอะไรบางอย่างให้พวกเราสองถ้าหากว่าสิ่งที่ผมทำแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพวกเราและพวกเราเห็นว่าสิ่งที่พี่รักทำเนี่ยน่าสนับสนุนนะครับสามารถกดปุ่มจอยตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยที่พี่ผมคลิกนะครับที่พี่คลิกนะก็คือจอยเมมเบอร์ที่ตรงนี้นะครับโอเคเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับแน่นอนว่าในระบบ IT ที่ทุกคนดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อินเทอร์เน็ตเกตเวย์นะครับอินเทอร์เน็ตเซอร์วิสพรอไวเดอร์ใช่ไหมที่เขามาตั้งจะเป็น lead line หรืออินเทอร์เน็ตธรรมดาแล้วเอามาทำ SD-WAN ด้านนอกก็เป็น provider ที่เอาอุปกรณ์มาตั้งด้านขอบนอกสุดของเราเนี่ย โทษทีนะ ขอบนอกสุดของเราก็คือ firewall
ในองค์กรของเราใช่ไหมครับหลังไฟวอลนั้นนะครับก็จะมีฝั่งที่เป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์ฝั่ง DMC โซนใช่ไหมครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่อาจจะวิ่งออกไปที่เน็ตเวิร์กฝั่ง Core Switch นะครับแล้วก็เป็นเน็ตเวิร์กที่วิ่งเข้าไปยัง Client Device หรือ Building ต่างๆแล้วก็ไป Client Device แล้วก็ไป User เราต้องฝึกมองให้ออกแบบนี้นะครับบนฝั่งเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยเซิร์ฟเวอร์น่าจะเป็น virtualization แบบไหนก็ตามหรือจะเป็น on-prem แบบใดก็ตามนะครับสาระสำคัญมันอยู่ตรงที่แอปพลิเคชันมันอยู่บนนั้นนะครับมันอยู่บนนั้นนะมันอยู่บนนั้นดังนั้นถ้าเรามาไล่ก่อนมาไล่เรียงให้เข้าใจก่อนว่าเราก็ต้องมีความเข้าใจถ้าเจอวิกฤตเราจะได้ไม่ตกใจดังนั้นจากตอบคำถามว่าถ้าหากเกิดวิกฤตเจอปัญหาร้ายแรงเนี่ยในระบบ IT ของเราทำยังไงเราถึงจะไม่ตกใจลนลานนะครับเราจะได้มีสตินั่นก็คือเราเองจะต้องเป็นผู้ที่มีความต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบ IT ของตนเองถ้าตอนนี้ยังไม่เข้าใจดีคุณก็ต้องลงรายละเอียดเลยทันทีต้องลงมือทำเลยทันทีว่าให้เข้าใจนะครับส่วนที่หนึ่งเลยเราดูระบบ IT นะอย่างที่พี่รักบอกว่าหนึ่งเลย user เราดู user เขาทำอะไรล่ะเขาใช้คอมพิวเตอร์ client เขาใช้โปรแกรมอะไรบ้างข้างในการที่เขาจะล็อกอินได้มันเกี่ยวข้องกับระบบอะไรบ้างระบบ Active Directory ใช่ไหมเขาต้องใช้ข้อมูลเป็นไฟล์แชร์ใช่ไหมเขายังต้องใช้อะไรอีกฝั่ง user ฝั่ง network user วิ่งเข้ามาต่อเชื่อมต่อแบบอะไรแบบ Wi-Fi หรือเชื่อมต่อแบบสาย LAN วิ่งผ่าน Firewall วิ่งผ่าน Core Switch Routing กันต่างๆหรือจะ Routing ที่ Firewall ก็แล้วแต่วิ่งไปห้อง Data Center หรือออกอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณจะต้องมีความเข้าใจแล้วเสร็จปุ๊บถ้า User วิ่งเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์แล้วเขาใช้บริการแอปพลิเคชันอะไรในองค์กรเริ่มต้นจาก User ก่อนนะครับ User มีหลายกลุ่มที่มีความซีเรียสมากๆคือเขาใช้แอปพลิเคชันเกี่ยวกับเรื่องการรับซื้อขายจ่ายรับหรือ production หรือการผลิตหรือรายผลิตนะครับ User เหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าเขาหยุดทำงานมันเกิดผลกระทบเสียกับองค์กรเราเยอะหรือแม้กระทั่ง management นะครับฝั่งที่จะต้องใช้ข้อมูลดึงข้อมูลหรืออะไรพวกนี้ตลอดเวลานะโดยมากเนี่ย management ยังรอได้ด้วยซ้ำแต่ operation produce อะไรต่างๆที่เขากำลังเข้าอยู่ในกระบวนการผลิตอะไรบางอย่างเนี่ยไอ้พวกนี้จริงๆซีเรียสมากกว่าด้วยซ้ำเพราะผู้บริหารจริงๆดึงรายงานดูรายงานดูตอนนั้นไม่ได้ก็ไม่ได้กระทบมากแต่คนที่เขาทำงานในกระบวนการผลิตกระบวนการอะไรต่างๆ inventory เช็คของซื้อขายจ่ายรับหรือลูกค้าเราจะซื้อของอันนี้เดือดร้อนกว่านะเราต้องเข้าใจจนกระทั่งclient หรือ user เองในองค์กรของเราใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างแอปพลิเคชันอะไรสำคัญที่สุด1 2 3 4 list มานะครับแล้วทำไมพี่รักถึงบอกอย่างนี้ล่ะทำไมไม่ให้ไปดูห้อง Data Center หรือเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใน Data Center ล่ะนะครับก็เพราะว่าเราไม่ได้เอาพวกนั้นนำแต่เราจะเอาเซอร์วิสขององค์กรเรานำพอเราเอาเซอร์วิสขององค์กรเรานำหรือแอปพลิเคชันสำคัญหรือโปรแกรมทางธุรกิจนำเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยระบบเนี้ยระบบไหนกันแน่สำคัญระบบใดก็ตามเกิดดาวน์ไทม์หรือเกิดหยุดให้บริการไม่ได้มันจะเกิดผลกระทบกับองค์กรของเราระดับไหนความรุนแรงความวิกฤตที่เกิดขึ้นหากแอปพลิเคชันเนี่ยใช้งานไม่ได้มันระดับไหน1 ชั่วโมงเกิดดาวน์ไทม์จ่ายเท่าไหร่เราสูญเสียเท่าไหร่หลายๆองค์กรไม่ค่อยคิดเรื่องนี้นะครับพอเราเอาแอปพลิเคชันนำจะสังเกตว่ามันสำคัญกับองค์กรเราและถ้าหากเกิดหยุดบริการมันสูญเสียกี่บาทกี่หมื่นกี่แสนหรือเป็นล้านไหมพอเป็นอย่างนี้เองผู้บริหาร
ที่อยู่ในองค์กรเราซึ่งเดิมอาจจะไม่เคยเห็นคุณค่าของไอทีแม้จริงๆเนี่ยเขาได้ใช้ไอทีทุกวันในการเสิร์ฟธุรกิจเขาพอเขาเห็นอย่างนี้เฮ้ยความสำคัญและความเร่งด่วนของแอปพลิเคชันเหล่านั้นที่มันเสิร์ฟกระบวนการภายในองค์กรอยู่เนี่ยมันมี1 ถึง 10 1 ถึงหมายเลข1 ถึงหมายเลข5คือ high priority high severity ความเร่งด่วนสูงโทษทีความสำคัญสูงความเร่งด่วนสูงไอ้ระบบพวกนี้มันจะต้องมี service level ของระบบที่ยอมรับไม่ได้ว่าจะต้องหยุดดาวไทม์เกิดดาวไทม์เห็นไหมแล้วถ้าหยุด1 ชั่วโมงสูญเสียหลายแสนหรือเป็นล้านก็จะมีคำถามกลับไปว่าแล้วระบบ IT ที่อยู่ข้างในห้อง Data Center รวมทั้งองค์คาพยพของระบบทั้งหมดนั้นน่ะมันรองรับความคริติคอลของแอปพลิเคชันนี้แล้วหรือยังเข้าใจไหมนะครับนั่นแหละดังนั้นเนี่ยข้อนะครับก่อนที่มันจะเกิดวิกฤตมันเกิดวิกฤตร้ายแรงได้ก่อนที่มันจะเกิดวิกฤตนะครับสิ่งที่พวกเราจะต้องทำตอนนี้นั่นก็คือการที่พวกเราจะต้องกลับไปที่องค์กรตนแล้วก็ไปสแกนซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมในธุรกิจถึงความสำคัญยิ่งยวดและถ้าเกิดอะไรก็ต้องให้ความสำคัญให้การตอบสนองอย่างรวดเร็วลิสต์ออกมายอมรับดาวไทม์ได้ยอมรับดาวไทม์ไม่ได้เลยยอมรับดาวไทม์ได้ยอมรับดาวไทม์ได้1 วันได้2 วันได้อาทิตย์หนึ่งได้เป็นปีเป็นชาติอะไรก็แล้วแต่นะครับพอยอมรับได้ก็สะท้อนกลับไปที่นะฝั่งต้นทางที่ให้บริการหน้าที่ของเราก็คือก็ต้องกลับไปที่ฝั่งส่วนประมวลผลที่จะให้บริการนั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ก่อนเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นจะบอกว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวก็คงไม่ได้เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยมันอยู่บนตู้แลบในห้อง Data Center และมันอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์ซึ่งห้องเซิร์ฟเวอร์จะต้องมีการจ่ายไฟระบบไฟฟ้าเราไม่อยากให้มันเกิดดาวไทม์ไฟฟ้าดับบ่อยๆระบบอาจจะร่วงหรือเปล่าไฟฟ้าดับบ่อยๆไม่ส่งผลกระทบกับเราใช่หรือไม่ไฟฟ้าดับระบบทำความเย็นให้กับระบบเซิร์ฟเวอร์ภายในองค์กรเรายังให้ความเย็นได้ใช่ไหมถ้าไฟดับ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นกับระบบเราต้องมีคำถามไอ้พวกนี้แบ็กอัพไทม์ของเราต้องกังวลหรือไม่เรื่องไฟฟ้าระบบความเย็นแม้ไฟฟ้าดับผ่าน power generator หรือไม่เพราะมันต้องอาศัยความเย็นไม่ใช่ว่ามีไฟฟ้าให้เซิร์ฟเวอร์แต่ความเย็นในห้องมันไม่ได้การทำงานของเซิร์ฟเวอร์มันหรืออุปกรณ์ต่างๆในห้องมันก็จะร้อนใช่ไหมครับมันก็ต้องไปด้วยกันก็ซูมอินเข้าไปอีกว่าเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยถ้าเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยนะครับระบบที่ให้บริการณปัจจุบันดูออกแบบไหนมีจุดอ่อนหรือไม่ถ้าเซิร์ฟเวอร์ทั้งเครื่องพังระบบยังทำงานได้หรือระบบจะต้องหยุดทำงานถ้าเซิร์ฟเวอร์ตัวใดตัวหนึ่งพัง by design มันเป็นยังไงมันตอบโจทย์ business ของเราหรือยังถูกไหมครับฮาร์ดดิสก์พัง1 ก้อนเป็นยังไง CPU พังเป็นยังไงระบบมันย้ายอัตโนมัติไหมระบบของเรามี high availability ไหมเราจะเป็น SCI 3 โหนด 2 โหนด 4 โหนดหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดอะไรกับโหนด1 โหนดในระบบ System นี้โพสซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันต่างๆที่ใช้ในธุรกิจเกิดผลกระทบหรือไม่เราก็ต้องตอบให้ได้นะถ้าคุณตอบได้มันเกิดปัญหาวิกฤตได้ถ้าเกิดปัญหาวิกฤตจริงๆคุณจะต้องทำยังไงนี่คือคำถามนะมันจะถูกเมื่อคุณไปคิดตามที่พี่ลักษณ์บอกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้หลังจากนี้ไปคุณก็จะตั้งคำถามการตั้งคำถามนั่นแหละเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณ
วางแผนเพื่อป้องกันล่วงหน้าวางแผนก่อนนะครับไอคนที่หากเกิดวิกฤตแล้วเป็นปัญหาร้ายแรงแล้วคุณสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเพราะไม่ได้ถูกฉุกคิดมาก่อนไม่ได้วางแผนไม่ได้หาทางป้องกันและไม่มีแผนรับมือถ้าหากเกิดปัญหาร้ายแรงใช่ไหมครับแผนฉุกเฉินไม่มีแผนกู้วิกฤตไม่มีคุณก็เลยสติสตังแตกและยิ่งไปกันใหญ่เวลาจะถูกใช้ไปอย่างสิ้นเปลืองแล้วก็เกิดความเสียหายมหาศาลนั่นแหละที่กำลังจะบอกดังนั้นเวลาคุณดูแลจัดการระบบ IT ในองค์กรนอกจากความรู้และความเชี่ยวชาญของคุณที่จะเกี่ยวข้องกับเทคนิคต่างๆเนี่ยอย่างในรูปเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีเรื่อง error ที่เป็นลัก random อยู่เนี่ยนะ error ไม่ว่าจะเป็น client ใช้ Microsoft Exchange unavailable SQL Server connect เข้าไม่ได้ Server Data Center มีปัญหาต้องกุมขมับอะไรพวกเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเจอได้โอกาสมากน้อยขึ้นอยู่กับการที่เราออกแบบระบบความเข้าใจต่อระบบที่เราได้ออกแบบไว้ดังนั้นนะครับถ้าเรามีความเข้าใจอย่างถ่องแท้จริงนะว่าเฮ้ยเวลาซื้อของซื้อสินค้า IT หรือซื้อระบบหรือซื้อโซลูชัน IT เนี่ยคุณก็ต้องให้ความสำคัญกับอรรถประโยชน์คุณประโยชน์ที่ได้จากระบบไม่ใช่อรรถประโยชน์คือได้ใช้เทคโนโลยีนี้ได้ใช้เทคโนโลยีนี้เอาเทคโนโลยีนำแล้วเหมือนกับมันเป็นเทวดาที่มันจะแก้ไขปัญหานะมันไม่ใช่พวกนี้มันคือ tools ทั้งนั้นแหละนะครับคุณจะใช้อะไรคุณจะใช้ Docker Container คุณจะใช้ SCI คุณจะใช้ Storage แบบ Scale Out Storage คุณจะใช้แบบไหนล่ะเครื่องพวกนี้คือ tools ทั้งหมดเลยแน่นอนว่าเราต้องเข้าใจ tools พวกนี้อย่างดีคุณทำ Hyper Convert ยี่ห้อกอไก่คุณก็ต้องเข้าใจยี่ห้อกอไก่อย่างดีถ้าเกิดดิสพัง Operation Procedure คือทำยังไงถ้าเกิดตรงนี้สเต็ปในการที่จะแก้ไขปัญหามันคืออะไรtroubleshooting step คืออะไรคุณก็ต้องเข้าใจและคุณก็ต้องเข้าใจภาพรวมของระบบด้วยเช่นเดียวกันผมถึงไม่อยากเจาะจงลงเทคนิคหรือสินค้าใดสินค้าหนึ่งคุณก็ต้องเริ่มต้นจากโจทย์ของธุรกิจมันจะง่ายกว่าเยอะนะครับพอเราเอาแอปพลิเคชันที่มันสำคัญกับธุรกิจเรานำแล้วเรามีความเร่งด่วนถ้าเกิดปัญหาต้องตอบสนองเมื่อไหร่ต้องแก้ไขปัญหาภายในอะไรยังไงมันจะกลับมาสู่การดีไซน์ระบบที่มีปัจจุบันว่าเฮ้ยระบบที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเอาห้องจริงถ้าตอบคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าระบบในที่อยู่ในห้อง Data Center ไม่ว่าจะเป็นเน็ตเวิร์กไฟวอลอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันไม่ใช่แค่เรื่องเซิร์ฟเวอร์บางทีอินเทอร์เน็ตเกิดเสียเกิดดาวในแง่ของสายไฟเบอร์ออปติกมันขาดเราก็ต้องมองว่าเอ้ยเราอินเทอร์เน็ตที่ลากเข้ามาภายในองค์กรเรามันมี2รูทติ้งไหม2เส้นทางไหมต่อให้เราใช้อินเทอร์เน็ตโปรไวเดอร์ไลน์นี้นะครับหรือเราใช้2ไลน์แต่ดันมาสายมันมาด้วยกันหลายๆที่เจอนะครับอุตสาห์ใช้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต2เจ้าปรากฏว่า2เจ้านี้เส้นไฟเบอร์ออปติกมาเส้นเดียวกันเลยปรากฏว่าไอ้รูทเนี่ยของไฟเบอร์ออปติกเนี่ยมันเกิดขาดมี2เจ้าไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรพวกเราเข้าใจใช่ไหมดังนั้นมันก็ต้องถูกคิดว่าเอ้ยเรามีอินเทอร์เน็ต2เจ้าก็จริงแต่ถ้าเจ้าใดเจ้าหนึ่งขาดแล้วขาดสายไฟเบอร์ขาดชุมสายมันขาดเอาห้องจริงมันกระทบไหมแล้วองค์กรไม่รู้ไงเพราะอาจจะไม่มีคำถามกลับไปที่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับดังนั้นอย่างผมเคยเจอเนี่ยผมก็ต้องให้คำปรึกษาว่าต้องเช็คเรื่องเคเบิลเนี่ยนะรูทติ้งของเคเบิลเนี่ยนะของสายไฟเบอร์ออปติกมันวิ่งคนละฟากคนละเส้นทางหรือเปล่าเพื่อป้องกันในด้าน physical error เข้าใจใช่ไหมไฟวอลไม่ค่อยเสียฮะแต่จริงๆก็ทำ HA ได้ไฟวอลเอาจริงจำเป็นไหมถ้าไม่มี HA ทำยังไงวิธีการทำยังไงถูกไหมครับแอปพลิเคชันจากข้างนอกยูเซอร์ที่อยู่ข้างนอกวิ่งเข้ามาข้างในโทษที
วิ่งเข้ามาข้างในแล้วจะใช้ได้ยังไงยูเซอร์ที่อยู่ข้างในใช้ได้อยู่แล้วใช่ไหมก็ต้องมีคำถามนะครับดังนั้นพวกเราก็ต้องตั้งคำถามกับระบบเราว่าระบบของเราออกแบบเพื่อให้รองรับแอปพลิเคชันทางธุรกิจที่พี่ได้บอกตั้งแต่ตอนต้นหรือไม่ระบบทั้งหมดที่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องเซิร์ฟเวอร์อาจจะต้องรวมห้อง Data Center รวมเน็ตเวิร์กรวมอะไรเข้าไปด้วยนะไฟดับในองค์กรเราดับได้อาจจะดับไม่บ่อยแต่ถ้าไฟดับแล้ว Client ไฟดับ Client ก็ใช้งานไม่ได้แต่แน่นอนห้อง Data Center ก็ต้องถูกโปรเทคแต่ Client บาง Client ที่ใช้อย่างเช่นเขาใช้โมบายเขาใช้โน้ตบุ๊กเขาเกาะ Wi-Fi ดังนั้นเนี่ยก็ต้องออกแบบด้วยหรือไม่ว่าพวก Wi-Fi หรืออุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องผ่านเครื่องสำรองไฟที่อยู่ได้นานเช่นเดียวกันสมมติเป็นต้นถ้าดีไซน์ซีเรียสมากๆก็จำเป็นนะครับระบบทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่าห้อง Data Center เนี่ยมันใช้งานได้แต่ปรากฏว่า Client ก็ใช้งานไม่ได้ Client อาจจะไม่ใช่หมายถึง Client ทั้งหมดอาจจะเป็นกลุ่ม Client บางจุดที่เขาต้องทำงานตลอดเวลาซีเรียสดังนั้นการเชื่อมต่อจาก Client วิ่งเข้ามาที่ยังแอปพลิเคชันขององค์กรมันก็ต้องทำได้ก็ต้องไปดีไซน์ว่าองค์กรเรามันมีความ critical เช่นนั้นหรือไม่เพื่อให้เราเนี่ยตอบคำถามได้และนำไปสู่การปฏิบัติถูกไหมเขาเรียกว่า IT Service Management การคิดแบบการจัดการนะครับเนี่ยแหละที่พี่รักอยากจะบอกพวกเราดังนั้นถ้าสมมติว่าเรามีวิธีคิดนะครับเรามีคำถามที่เฉียบแหลมดีนะครับตั้งต้นด้วยแอปพลิเคชันในธุรกิจซึ่งมันก็จะมีองค์คาพยพในการรองรับก็กลับไปดูที่องค์คาพยพว่าได้ถูกออกแบบได้อย่างดีแก้ปัญหาตอบคำถามทุกคำถามนะครับรวมทั้งเกิดวิกฤตอย่างเช่นถ้าเจอแรนซัมแวร์ทำยังไงก็ต้องมีคำถามเพื่อตอบให้ได้เจอแรนซัมแวร์ต้องทำอย่างไรระบบแบ็กอัพเราป้องกันเรื่องแรนซัมแวร์ได้ขนาดไหนหรือไม่ถ้าไม่เจอแรนซัมแวร์โจทย์แรนซัมแวร์ไปตอบให้จบถ้าไม่เจอแรนซัมแวร์แค่ System Corrupt ธรรมดาหรือเซิร์ฟเวอร์มันพังธรรมดาหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้แอปพลิเคชันนั้น Corrupt ใช้งานไม่ได้ซอฟต์แวร์ในธุรกิจหลายๆซอฟต์แวร์เนี่ยต้องบอกว่าอย่างเช่น SAP Navision Dynamics AX หรืออะไรก็ตามที่เป็นซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับระบบจัดการระบบผลิตหรือระบบอะไรก็ตามในองค์กรหรือเรียกว่า ERP ก็ได้พวกนี้เวลาซื้อมามันไม่ใช่ติดตั้งเซตอัพเหมือน Microsoft Word นะครับมันไม่ได้ติดตั้งใช้เหมือนโปรแกรมทั่วไปมันจะต้องมีการ implementation มันต้องมีการ implementation ขึ้นโมดูลบัญชีขึ้นโมดูลขายขึ้นโมดูล HR ขึ้นโมดูล inventory ผลิตอะไรก็ว่านไปโมดูลต่างๆพวกนี้มันเป็นโมดูลที่ต้องใช้ภายในธุรกิจซื้อขายจ่ายรับบัญชี accounting อะไรว่านไปเราจะต้องจ้างเข้ามา implement หลายตังค์คุณเข้าใจใช่ไหมครับใช้เงินเยอะในการที่จะจ้างคนมา implement ถ้ามันเกิดปัญหาคำถามคือเขาจะมา implement ให้เราใหม่ไหมคุณก็ต้องจ้างใหม่2แล้ว data ของคุณล่ะ data ของ system นี้ล่ะ3คุณต้องมาเสียเวลานะถ้าคุณไม่มีการจัดการหรือไม่ได้ define ในแรกว่าแอปพลิเคชันนี้นะในธุรกิจเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้างต่างๆที่อยู่ข้างในนี่มันเป็นระบบเฉพาะนะ ERP มันมี 3-4 เซิร์ฟเวอร์ทำงานด้วยกันการให้ความสำคัญกับตรงนี้การแบ็กอัพก็ต้องมี RTO RPO ที่โอเคสอดคล้องกันจะแบ็กอัพแค่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เห็นไหมพอคุณเริ่มต้นจากแอปพลิเคชัน Stability ต่างๆนะครับความเขาเรียกว่าอะไรนะความสำคัญเนี่ยนะครับความสำคัญของระบบความ critical ของระบบและความเร่งด่วนของระบบคุณจะเห็นเลยว่าคุณจะต้องมานั่งดูว่าและแอปพลิเคชันในบริษัทเราเนี่ยเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างวะถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยเรากู้คืนกลับมาเรากู้คืนได้หรือไม่กู้คืนเร็วขนาดไหนนะครับหลายๆองค์กรเนี่ยนะครับปัญหาที่ไม่ชัวร์และลนลานก็คือการที่ไม่เคยลงมือปฏิบัติเพื่อเช็คเพื่อทดสอบเข้าใจไหมครับผมกล้าบอกเลยว่าดีใจที่มีระบบแบ็กอัพใช่ไหมครับแต่ไม่เคยกู้คืนเล็กๆน้อยๆนะกู้คืนเห็นไฟล์
นะครับพอเป็นกิมมิคนะครับซึ่งมันไม่เพียงพอนะครับคุณจะต้องซักซ้อมการกู้คืนของระบบให้เหมือนจริงมากที่สุดโดยเฉพาะระบบที่สำคัญและคุณก็ต้องเข้าใจ tools เครื่องมือหรือซอฟต์แวร์แบ็กอัพที่คุณใช้นะให้เก่งให้ถ่องแท้คุณจะเก่งได้คุณต้องทดสอบใน lab คุณต้องทดสอบในสภาวะนะครับการทดสอบมันคือแผนการซักซ้อมแผนนะครับซึ่งหลักการเดียวกันก็เอาไปใช้กับแอปพลิเคชันอื่นๆด้านแอปอื่นๆด้าน Server System Infrastructure ด้าน Firewall ด้าน Core Network ด้าน Wireless Access Controller ที่จัดการให้ User ใช้งานด้านอื่นๆก็ไปใช้ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะ Plan Do Check Action Plan Do Check Action หรือ PDCA อย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะจัดการระบบ IT หรือจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับถ้าเราได้เข้าใจมันอย่างแท้จริงได้วางแผนได้ลงมือปฏิบัติอย่างที่ผมบอกนะครับและก็เมื่อเราคิดถึงมันในแผนปฏิบัติการของเราก็จะมีคำถามอันชันฉลาดที่เราถามเพื่อที่จะให้ถามแล้วก็มีคำตอบถามแล้วมีคำตอบเหมือนออดิตบางทีเราต้องการให้แต่คนอื่นมาออดิตเราเพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะมองภาพก็ไม่ได้เก่งกว่าเราหรอกบริษัทออดิตเหล่านั้นก็ไม่ได้เก่งกว่า IT ข้างในองค์กรหรอกนะครับแต่เขาเองนี่มีหน้าที่ว่าเขาไปโฟกัสว่าเขาจะต้องตรวจสอบอะไรบ้างอะไรคือความสำคัญในองค์กรนี้นะครับถ้ามันมีความเสี่ยงมันมีระบบแต่ละระบบเป็นยังไงบ้างมีความเสี่ยงไหมมีแบ็กอัพไหมถ้าเกิดปัญหาคุณจะทำยังไง RTO RPO คุณเป็นยังไงกระบวนการปฏิบัติคุณคืออะไรนี่ไงออดิตข้างนอกเขาจะมาถามแบบนี้ซึ่งคุณแทนที่จะให้รอให้เขาถามคุณก็เอาหลักการเดียวกันนี่แหละแล้วก็มา internal audit กันด้วยการตั้งคำถามที่เริ่มต้นจากที่รักบอกแหละส่วนเนื้อไส้ในนั้นก็ไปหากันเองได้มันไม่ได้ยากอะไรแต่วิธีคิดมันก็ต้องได้ก่อนดังนั้นคุณก็ต้องนะครับตระหนักรู้และเข้าใจระบบภายในธุรกิจคุณองค์กรของคุณการเชื่อมต่อทั้งหมดระบบต่างๆคุณต้องเข้าใจถ้าคุณไม่เข้าใจมันเกิดปัญหาคุณจะไม่สามารถที่จะระบุต้นตอของปัญหาได้อย่างรวดเร็วและต้องใช้เวลาในการแก้ไขและมันเกิดผลเสียกับธุรกิจนั่นแหละนะครับดังนั้นถ้าหากเกิดวิกฤตเราเจอปัญหาร้ายแรงคุณจะไม่ลนลานเลยถ้าคุณทำตามที่พี่บอกในคลิปนี้กลับไปตั้งคำถามกับระบบของตัวเองระบบต่างๆที่คุณมีอยู่ให้ดูที่การดีไซน์และอรรถประโยชน์อย่าไปให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีมากนักมันต้องเป็นไฮเปอร์คอนเวิร์ตมันต้องเป็น traditional มันต้องเป็นนั่นนู่นนี่มันเป็นอะไรก็ได้แล้วมันได้คุณประโยชน์ที่คุณต้องการและที่สำคัญเมื่อเปรียบเทียบการลงทุนแล้วแบบไหนคุ้มค่าที่สุด Point performance ดีที่สุดและคุณได้อรรถประโยชน์ดีที่สุดเหมาะสมกับองค์กรของคุณมากที่สุดและคุณเข้าใจมันได้ดีที่สุดมันเกิดอะไรขึ้นคุณสามารถที่จะจัดการปัญหาได้อย่างรวดเร็วสั้นหรือแม้กระทั่งไม่เกิดเลยนั่นแหละคือคำตอบที่สุดยอดเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ช่อง Tech Adopt เอาไว้รับรองคุณจะไม่ผิดหวังในเนื้อหาที่เอามาฝากอย่าลืมกดจอยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับและก็เป็นการทำบุญในเชิงวิทยาทานด้วยเช่นกันความรู้ที่ผมพูดนั้นอาจจะเกิดประโยชน์กับผู้คนแบบช่วยชีวิตกันเลยก็ได้ใครจะไปรู้นะครับถ้าพวกเราเข้ามาจอยกันก็ขอให้ได้บุญกุศลด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ลักลาไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ